สำหรับ EP 2 นี้นะคะจะเป็นการถักแขนแล้วก็การเชื่อมต่อแขนกับตัวเสื้อนะคะรวมถึงการถักที่ไหล่ด้วยค่ะพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มต้นกันเลยค่ะเราถักตัวเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวทีนี้นะคะเราจะมาขึ้นแขนกันนะคะแขนนะคะในช่วงลายที่1นะคะช่วงลายที่1เนี่ยเราถักโซ่ขึ้นต้นโซ่ไป107โซ่นะคะ107โซ่ยาวถึงตรงนี้นะคะแล้วก็มาต่อด้วยอีก7โซ่นะคะพอ7โซ่เสร็จแล้วเราก็มาคอทอนะคะยาว107โซ่เลยนะคะถึงตรงนี้นะคะเมื่อเราคอทอเสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็โซ่3นะคะโซ่3ขึ้นมานะคะแล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะลงที่ช่องถัดไปแล้วก็เราก็มาโซ่1ขั้นนะคะแล้วก็พอ1คอเว้นไป5หลักนะคะแทงที่หลักที่5นะคะตรงนี้หลักที่5ตรงนี้นะคะพันหัวเข็มนะคะพอ1คอนะคะ4ครั้งในหลักที่5นี้นะคะแล้วก็โซ่1นะคะเว้นขั้นไว้นะคะแล้วก็นับไป5หลักพอ1คอไปเรื่อยๆนะคะมันจะได้ช่วงโบนะคะในแถวด้านบนตรงนี้นะคะถึงตรงนี้20ชุดนะคะเสร็จแล้วก็โซ่1ขั้นไว้นะคะแล้วก็พอ1คอนะคะรอบโซ่7ที่เราทำไว้นะคะ16ครั้งนะคะ16ครั้งนะคะเราก็มาโซ่1นะคะทำพอ1คอในหลักที่5นะคะไปจนสุดช่วงลายนะคะจะได้ทั้งหมด19ลายนะคะตรงนี้19ชุดนะคะแล้วก็โซ่1นะคะแล้วเราก็พันหัวเข็มนะคะในช่องถัดไปนะคะสองครั้งในหลักถัดไปนะคะแล้วก็โซ่1ค่ะเราจะเว้นไว้ตรงนี้นะคะจนถึงปลายนะคะ5หลักด้วยกันนะคะ1 2 3 4 5หลักนะคะแล้วก็ขึ้นโซ่1นะคะแล้วก็พลิกค่ะพอพลิกแล้วนะคะคอทอ1ครั้งในหลักถัดไปนะคะแล้วก็โซ่คอทอ1ครั้งในหลักถัดไปแล้วก็คอทออีก1ครั้งในโซ่ว่างนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็โซ่8ค่ะแล้วก็มาคอทอตรงโซ่ว่างที่เราเว้นไว้นะคะแล้วก็โซ่8ค่ะเราจะโซ่8อย่างนี้นะคะจนจบช่วงลายเหมือนเช่นเคยนะคะมาถึงตรงนี้นะคะคอทอนะคะคอทอนะคะแล้วก็มาทำปุ่มรอบเลยนะคะแล้วก็โซ่8วนกลับมานะคะวนกลับมาจนถึงตรงนี้นะคะเป็นอันจบช่วงลายที่1ของแขนเสื้อนะคะช่วงลายที่1ของแขนนะคะเราก็โซ่8มาถึงสุดท้ายแล้วนะคะทั้ง2ด้านเลยนะคะแล้วก็คอทอ2ครั้งนะคะแล้วก็เตรียมขึ้นช่วงลายที่2ของแขนได้เลยค่ะเริ่มต้นช่วงลายที่2ของแขนนะคะขึ้นโซ่ไป3นะคะ
3 ครั้งพลิกงานกลับมานะคะแล้วก็พันหัวเข็มนะคะมาจิ้มที่หลักถัดไปนะคะค่ะแล้วก็โซ่1ค่ะพลิกงานกลับมานะคะคอทอค่ะ1 ครั้งนะคะแล้วก็ต่อด้วยโซ่5นะคะขึ้นไปเพราะว่าทำช่วงไหล่นะคะเพิ่มหลักขึ้นไปนะคะ5 ครั้งนะคะ5 โซ่1 2 3 4 5ค่ะแล้วก็พลิกงานนะคะเอาเล็บจิกไว้ที่โซ่หลักที่5ตรงนี้นะคะขึ้นต้นโซ่3ต่อขึ้นไปค่ะแล้วก็พันหัวเข็ม1 ครั้งจิ้มลงในหลักที่5ของโซ่หลักที่5นะคะที่เราเอาเล็บจิกไว้นะคะค่ะแล้วโซ่1พลิกงานกลับมานะคะคอทอนะคะในหลักถัดไปค่ะแล้วก็โซ่3ขึ้นไปอีกนะคะพลิกงานนะคะพันหัวเข็ม1 ครั้งในหลักถัดไปค่ะค่ะจากตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราต้องถักโซ่เป็นแกนนะคะของช่วงลายที่2นี้นะคะ115 โซ่นะคะยาวมา115 โซ่ตรงนี้นะคะค่ะเราถักโซ่นะคะยาวในช่วงลายที่2ของแขนนี้นะคะถักโซ่ยาวนะคะ115 โซ่นะคะพอได้115 โซ่แล้วนะคะก็เล็บจิกไว้นะคะที่โซ่115แล้วก็ถักโซ่ต่อไป7นะคะแล้วเราก็มาคอทอนะคะที่โซ่หลักที่115นะคะที่เราเอาเล็บจิกไว้เมื่อสักครู่นะคะคอทอยาวตลอดโซ่เลยนะคะจนมาถึงโซ่ที่115ตรงนี้นะคะถึงโซ่ที่115ตรงนี้นะคะให้บิดงานขึ้นมานิดนึงนะคะตรงปลายนะคะบิดขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็คอทออีก2หลักที่เหลือนะคะ1 2ค่ะจากนั้นนะคะก็ขึ้นต้นโซ่3นะคะ2 3นะคะพลิกโซ่นะคะพลิกงานนะคะกลับมานะคะแล้วก็พันหัวเข็ม1 ครั้งค่ะมาจิ้มที่หลักถัดไปนะคะหลักนี้ไม่เอานะคะมาจิ้มที่หลักถัดไปนะคะค่ะเพื่อที่เราจะเริ่มต้นทำโบแล้วนะคะพันหัวเข็มเสร็จแล้วเราก็โซ่1ขั้นไว้นะคะแล้วก็พันหัวเข็มไว้นะคะแล้วก็นับต่อไปอีก5หลักค่ะ1 2 1 2 3 4 5จิ้มลงไปที่หลักที่5นะคะเข็มจิ้มลงไปที่หลักที่5ควักไหมขึ้นมานะคะแล้วก็ควักไหมผ่านทีละ2ห่วงนะคะแล้วก็เราก็จะพันหัวเข็มแบบนี้นะคะพอ1คอลงไปในหลักเดียวกันเนี่ยนะคะ4 ครั้งนะคะ2 3 4ค่ะโซ่1ค่ะเราได้โบด้านหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็พันหัวเข็มค่ะก็นับไป5หลักนะคะ1 2 3 4 5ค่ะค่ะแล้วก็พอ1คอลงไปในหลักเดียวกันเนี่ยนะคะให้ได้4 ครั้งค่ะ2แล้วนะคะ3แล้วค่ะ4นะคะโซ่1นะคะขั้นเอาไว้นะคะค่ะแล้วก็จะทำโบด้านนี้ด้านฝั่งนี้นะคะยาวไปจนสุดช่วงลายตรงห่วงโซ่7เลยนะคะ
จะได้โบ22 ชุดนะคะ22 ชุดแล้วก็ได้22 ชุดนะคะพอมาถึงตรงนี้แล้วนะคะสุดท้ายนะคะโบสุดท้ายก่อนที่จะถึงห่วงโซ่7ห่วงที่เราทำไว้7โซ่ที่เราทำไว้ตรงนี้นะคะก็โซ่1แล้วก็พันหัวเข็มลงไปที่วงโซ่7โซ่ตรงนี้ค่ะ16 ครั้งค่ะแล้วก็พอได้16 ครั้งแล้วนะคะเราก็จะโซ่1ขั้นนะคะแล้วก็มาที่ทำโบต่อด้านล่างนะคะโดยการนับห่วง5ห่วงนับหลัก5หลักนะคะแล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งค่ะจิ้มลงไปในหลักที่5ทำอย่างนี้4ครั้งนะคะวนกลับมานะคะจนจบตรงนี้เลยค่ะพอเราถักโบวนมาแล้วนะคะจนสุดช่วงลายตรงนี้แล้วนะคะได้22โบเท่ากันนะคะทั้งบนและล่างนะคะแล้วก็โซ่1ขั้นไว้นะคะแล้วทีนี้เราจะมาเลื่อนรอหอติดกันเชื่อมต่อนะคะที่แถวของคอทอค่ะอันนี้จะเป็นแถวของพอ1คอนะคะนี่เป็นแถวของคอทอนะคะก็จิ้มไปเลยดึงไหมลอดผ่านมานะคะค่ะแบบนี้เนาะแล้วเราก็จะทำโซ่4นะคะ3 4เพื่อที่จะเชื่อมต่อนะคะระหว่างลายช่วงลายที่1กับช่วงลายที่2ให้ติดกันนะคะอันนี้คือช่วงลายที่1ที่เราทำไว้นะคะช่วงลายที่1แล้วก็ช่วงลายที่2ก็จะยาวกว่านะคะยาวกว่าช่วงลายที่1แล้วก็เราจะใช้โซ่4เชื่อมต่อนะคะสำหรับโซ่4แรกนะคะเราจะเชื่อมต่อกันที่ตรงนี้กึ่งกลางของโซ่5ที่เราได้ทำเพิ่มหลักโซ่ขึ้นมานะคะสำหรับช่วงลายที่2ค่ะอันนี้จะเป็นช่วงลายที่2ช่วงลายที่1นะคะเราจะทำการเชื่อมต่อระหว่างช่วงลายแล้วนะคะเริ่มต้นก็คือโซ่4นะคะแล้วก็มารอหอตรงระหว่างกลางของโซ่5ที่เราได้เพิ่มทิ้งไว้นะคะคอทอนะคะใช้คอทอเลยนะคะแล้วก็โซ่4ค่ะกลับไปที่ช่วงลายที่1ช่วงลายที่2นะคะตรงนี้นะคะมุมตรงนี้นะคะโซ่4ค่ะกลับมาที่ช่วงลายที่1นะคะจะมาคอทอตรงมุมของช่วงลายที่1อันนี้ค่ะแล้วก็โซ่4ถัดไปนะคะกลับไปที่ช่วงลายที่2ตรงนี้นะคะโซ่4มาที่โซ่8ของช่วงลายที่1เลยค่ะโซ่4กลับมาที่ช่วงลายที่2ค่ะโซ่4ค่ะกลับมาที่ช่วงลายที่1โซ่4ค่ะกลับไปที่ช่วงลายที่2ตรงนี้นะคะโซ่4กลับมาที่ช่วงลายที่1ค่ะทำสลับไปสลับมาแบบนี้นะคะจนจบช่วงลายเลยค่ะ
ำสลับไปเชื่อมโซ่อย่างเงี้ยนะคะไปจนจบช่วงลายตรงนี้เลยนะคะพอมาถึงตรงนี้แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะเราก็จะมาเชื่อมปุ่มแรกก่อนนะคะของปุ่มที่ 1ของช่วงลายที่ 1แล้วก็ปุ่มที่ 1ของช่วงลายที่2นะคะเชื่อมกันแล้วก็ต่อไปเลยค่ะทำปุ่มต่อไปนะคะแล้วก็วกขึ้นมาด้านบนนะคะทำโซ่8ทุกช่องเลยนะคะโซ่8ทุกช่องจนมาสุดตรงนี้มุมนี้ของช่วงลายที่2นะคะช่วงลายที่2พอเราถักโซ่8นะคะมาจนสุดช่วงลายแล้วนะคะตรงนี้นะคะโซ่8สุดท้ายแล้วก็คอทออีก2หลักนะคะค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะมาเริ่มที่ช่วงลายที่3กันค่ะเริ่มจากโซ่3นะคะ1 2 3ค่ะพลิกงานนะคะพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะมาที่หลักถัดไปนะคะจิ้มลงไปค่ะแล้วก็โซ่1ค่ะพลิกงานนะคะมาคอทอที่ตรงนี้เลยนะคะหลักถัดไปตรงนี้เลยนะคะแล้วก็จากนั้นนะคะเราจะต่อโซ่ขึ้นไปอีก5โซ่นะคะตรงนี้ขึ้นไปอีก5โซ่ทำเหมือนลักษณะตรงนี้นะคะเพื่อที่จะเพิ่มช่วงลายให้ยาวขึ้นนะคะโซ่5ค่ะ2 3 4 5ค่ะพอโซ่5ได้แล้วนะคะก็เอาเล็บนะคะจิกไว้ตรงนี้นะคะพลิกงานก่อนนะคะเอาเล็บจิกไว้ที่โซ่ที่5ตรงนี้นะคะแล้วเราก็ถักโซ่ต่อขึ้นไป3ค่ะ2 3นะคะแล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะตรงโซ่หลักที่5ที่เราเอาเล็บจิกไว้นะคะพอ1คอค่ะ1ครั้งนะคะพอได้แบบนี้แล้วนะคะก็โซ่1ค่ะแล้วก็พลิกงานนะคะมาคอทอตรงหลักถัดไปตรงนี้เลยนะคะคอทอ1ครั้งค่ะจากนั้นนะคะเราก็มาขึ้นโซ่3ค่ะแล้วก็พลิกงานค่ะพอ1คอนะคะพันหัวเข็ม1ครั้งที่หลักถัดไปนะคะตรงนี้เลยนะคะค่ะได้แล้วนะคะพอหลังจากตรงนี้นะคะเราจะเพิ่มโซ่อีก120โซ่นะคะ120โซ่ตรงนี้เพื่อเป็นแกนของช่วงลายที่3นะคะ120โซ่พอได้120โซ่ยาวมาแล้วนะคะเราก็ถักโซ่ต่ออีก7นะคะแล้วก็มารอหอตรงหลักที่120โซ่หลักที่120นะคะจากนั้นก็รอหอยาวมาเลยค่ะยาวกลับมานะคะจนสุดโซ่ที่120นะคะค่ะช่วงลายที่3นะคะเราถักโซ่ยาว120โซ่นะคะแล้วก็พอได้120โซ่แล้วก็ถักเพิ่มไปโซ่เพิ่มไปอีก7นะคะแล้วก็วกกลับมาคอทอโซ่หลักที่120นะคะคอทอยาวเลยนะคะคอทอยาวจนมาสุดปลายตรงนี้เลยนะคะที่120โซ่ที่120นะคะจากนั้นพลิกงานขึ้นมานิดนึงนะคะคอทอ2หลักที่เหลือตรงนี้นะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นทำโบกันแล้วนะคะค่ะเริ่มจากโซ่3โซ่3นะคะพลิกงานค่ะค่ะโซ่3แล้วก็พลิกงานกลับมานะคะก็พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะพอ1คอนะคะที่หลักถัดไปนะคะค่ะ
แล้วก็โซ่1ค่ะโซ่1แล้วก็พันหัวเข็มไว้นะคะเราจะทำพอ1คอนะคะเป็นโบนะคะพอพันหัวเข็มไว้นะคะแล้วก็นับหลักไปนะคะ5หลักนะคะ1 2 3 4 5หลักจิ้มลงไปหลักที่5นะคะควักหัวเข็มพักไหมขึ้นมานะคะพันหัวเข็มลอดทีละ2ห่วงนะคะเราจะทำพอ1คอแบบนี้ค่ะที่หลักเดิมนะคะให้ได้4ครั้งค่ะ2แล้วนะคะ3 4แล้วก็โซ่1ค่ะค่ะแล้วก็พอ1คอไปเรื่อยๆนะคะแบบนี้เราก็จะได้ลักษณะของช่วงรายที่3ยาวขึ้นมาอีกนะคะพอเราต่อโซ่ขึ้นไป5นะคะแล้วเราก็ทำพอ1คอตรงนี้ค่ะเป็นโบนะคะยาวไปนะคะยาวไปเลยจนสุดช่วงลายตรงนี้นะคะจะได้พอ1คอทั้งหมด23ชุดนะคะพอมาถึงสุดท้ายตรงนี้แล้วนะคะโบอันที่23นะคะเราก็โซ่1นะคะเว้นไว้ขั้นไว้นะคะ1โซ่แล้วก็พันหัวเข็มนะคะพอ1คอนะคะ16ครั้งลงในห่วงนี้เลยนะคะแล้วก็พลิกงานกลับมานะคะพอได้พันหัวเข็ม16ครั้งแล้วนะคะในห่วงนี้แล้วนะคะก็โซ่1ขั้นไว้นะคะแล้วก็นับหลักไป5หลักนะคะแล้วก็พันหัวเข็ม4ครั้งเพื่อทำโบนะคะเราทำยาวต่อไปจนสุดช่วงลายตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะจะได้23ชุดเหมือนกันได้โบ23ชุดเหมือนกันค่ะค่ะช่วงลายที่3นะคะพอเราถักโบวนกลับมาจนจบตรงนี้แล้วนะคะเราก็มาเชื่อมต่อนะคะที่แถวของข้อทอคือแถวนี้นะคะลอดห่วงนะคะกลับมานะคะแล้วก็โซ่4ค่ะเพื่อที่เราจะทำการเชื่อมลายระหว่างช่วงลายที่2กับช่วงลายที่3ตรงนี้นะคะพอโซ่4เสร็จแล้วนะคะตรงนี้นะคะให้เราไปจิ้มตรงมุมคอทอนะคะตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวกลับงานนิดนึงจะได้ดูชัดๆนะคะค่ะขึ้นมาโซ่4นะคะแล้วเราก็มาเชื่อมตรงมุมตรงนี้เลยนะคะมุมตรงนี้ที่เราทำคอทอไว้นะคะของช่วงลายที่2ค่ะจิ้มเลยแล้วก็คอทอขึ้นมาค่ะ1ครั้งแล้วก็โซ่3นะคะโซ่4ค่ะ2 3 4ค่ะแล้วก็กลับไปที่ช่วงลายที่3นะคะมาคอทอตรงนี้เลยช่องว่างตรงนี้นะคะโซ่4ค่ะกลับมาคอทอที่ช่วงลายที่2นะคะตรงนี้นะคะห่วง8โซ่แรกนี่นะคะคอทอค่ะแล้วก็โซ่4ค่ะกลับไปที่ช่วงลายที่3นะคะที่ช่องถัดไปนะคะตรงนี้นะคะคอทอค่ะโซ่4ค่ะกลับมาที่ช่วงลายที่2ค่ะตรงโซ่8นะคะคอทอค่ะแล้วก็โซ่4ค่ะกลับไปที่ช่วงลายที่3นะคะช่วงลายที่3นะคะช่องถัดไปคือนี้นะคะคอทอค่ะโซ่4แล้วก็ช่วงลายที่2นะคะตรงโซ่8นะคะถัดไป1 2 3 4ค่ะก็จะได้เป็นเชื่อมแบบนี้นะคะเราก็จะเชื่อม
แบบนี้นะคะไปจนจบงานเลยนะคะคือโซ่4เชื่อมกับโซ่8สลับกันไปเลยนะคะจนจบงานตรงนี้นะคะพอมาถึงตรงนี้แล้วนะคะเราก็ทำคอทอ2ตรงนี้นะคะแล้วก็ทำการเชื่อมปุ่มนะคะเชื่อมปุ่มที่1ของช่วงลายที่2นะคะกับช่วงลายที่3ให้มันติดกันนะคะแล้วก็ทำปุ่มต่อไปวนรอบตรงนี้นะคะมันจะได้ทั้งหมด7ปุ่มนะคะแล้วก็จากนั้นเราก็โซ่8ค่ะมาเรื่อยๆนะคะทุกช่องเลยนะคะมาเรื่อยๆจนสุดแถวนี้เลยนะคะเราถักมาถึงช่วงลายที่3ตรงนี้แล้วนะคะโซ่8สุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมันก็จะเหลืออยู่เหลือคอทออีก2หลักสุดท้ายนะคะของช่วงลายที่3แล้วก็คอทอเลยค่ะ1 2ค่ะและต่อไปนะคะเราจะทำการขึ้นช่วงลายที่4นะคะเริ่มต้นโซ่3ค่ะ1 2 3พลิกงานนะคะพันหัวเข็ม1ครั้งค่ะมาที่หลักถัดไปนะคะคือตรงนี้นะคะแล้วก็โซ่1ค่ะพลิกงานค่ะคอทอค่ะที่ช่องนี้เลยนะคะค่ะจากนั้นนะคะก็โซ่3อีกครั้งค่ะ1 2 3นะคะพลิกงานค่ะพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะมาที่หลักของคอทอเมื่อสักครู่นะคะค่ะแล้วก็โซ่1ค่ะพลิกงานค่ะแล้วก็คอทอนะคะตรงนี้เลยนะคะตรงโซ่3ตรงนี้นะคะ1ครั้งนะคะแล้วก็โซ่3ค่ะพลิกงานนะคะพันหัวเข็ม1ครั้งที่ตรงหลักคอทอนะคะเราก็จะได้แบบนี้นะคะพันหัวเข็มพอ1คอนะคะนี่แถวพอ1คอแถวคอทอแถวพอ1คอแถวคอทอแถวพอ1คอนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่นะคะยาว120โซ่นะคะตรงนี้ยาว120โซ่ค่ะตรงนี้นะคะเป็นเพื่อเป็นแกนของช่วงลายที่4นะคะช่วงลายที่3กับช่วงลายที่4ที่กำลังทำนี่นะคะใช้โซ่120โซ่เท่ากันนะคะพอเราถัก120โซ่ของช่วงลายที่4แล้วนะคะ120โซ่เสร็จแล้วนะคะเราก็มาทำโบนะคะทำโบเหมือนกับช่วงลายที่3เลยเหมือนกันทั้ง2ฝั่งนะคะจากนั้นเราก็มาเชื่อมลายนะคะช่วงลายที่3กับ4ติดกันแบบนี้นะคะแบบนี้นะคะช่องนี้ก็จะเป็นโซ่4นะคะโซ่4แล้วก็วนกลับมานะคะมาเรื่อยๆมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซ่8นะคะโซ่8พอจบช่วงลายที่4แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อด้วยช่วงลายที่5ช่วงลายที่5กับช่วงลายที่6จะเป็นการลดนะคะลดโซ่เพื่อเป็นจุดของขอบใต้วงแขนใต้รักแร้แบบนี้นะคะเหมือนกันกับช่วงลายที่1กับ2ที่เราทำแบบนี้นะคะเราได้ช่วงลายที่4แล้วนะคะเสร็จแล้วเราจะมาขึ้นช่วงลายที่5กันนะคะเริ่มต้นที่โซ่3ค่ะพลิกงานนิดนึงนะคะพันหัวเข็ม1ครั้งที่หลักถัดไปค่ะต่อด้วยโซ่5ค่ะ
อันนี้เราจะทำการลดโซ่นะคะ แล้วก็มาคอทอที่ห่วงโซ่8อันแรกเลยนะคะของลายที่4ค่ะแล้วก็ขึ้นโซ่1นะคะแล้วก็พลิกงานค่ะคอทอ1ครั้งนะคะก็ต่อด้วยโซ่3ค่ะพลิกงานค่ะแล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะโซ่1ค่ะพลิกงานกลับมาค่ะคอทอค่ะขึ้นโซ่3นะคะพลิกงานค่ะคอทออีก1ครั้งค่ะเราก็จะได้แบบนี้เราได้แล้วนะคะพอ1คอ3ครั้งนะคะ1 2 3นะคะทีนี้เราก็จะมาถักโซ่นะคะเพื่อที่จะเป็นแกนความยาวของช่วงลายที่5ค่ะเราจะใช้โซ่115โซ่นะคะแล้วก็ตามด้วย7โซ่นะคะแล้วก็มาคอทอให้เป็นห่วงรอบห่วงปลายของช่วงลายนะคะพอเราถักโซ่มายาว115โซ่แล้วนะคะแล้วก็โซ่7นะคะโซ่7แล้วก็วกกลับมาทำคอทอนะคะเพื่อที่จะให้เป็นวงกลมตรงนี้นะคะแล้วก็เราก็จะคอทอยาวมาเรื่อยๆเลยนะคะทุกโซ่จนครบ115โซ่ถึง115โซ่ตรงนี้นะคะจะเหลืออยู่2หลักนะคะแล้วก็คอทอต่อไปอีก2หลักค่ะแล้วก็โซ่1นะคะขึ้นไว้นะคะ2 3แล้วก็พอ1คอนะคะในหลักถัดไปนะคะ1ครั้งค่ะแล้วก็โซ่1ขั้นไว้นะคะจากนี้ไปนะคะเราจะทำการถักโบนะคะด้านตรงนี้ก่อนนะคะด้านบนตรงนี้นะคะให้สุดปลายโซ่เลยนะคะพอมาถึงตรงนี้ตรงโซ่7นะคะเราก็จะทำพอ1คอ16ครั้งนะคะวนกลับมาทำโบด้านล่างอีกนะคะพอโซ่1แล้วนะคะก็จะเว้นนับไป5หลักนะคะ1 2 3 4 5จิ้มที่หลักที่5ค่ะพอ1คอ4ครั้งในหลักเดียวกันนะคะโซ่1ขั้นไว้นะคะค่ะเราจะทำโบจนวกกลับมาจนถึงตรงนี้นะคะพอเราถักโซ่มายาว115โซ่แล้วนะคะแล้วก็โซ่7นะคะโซ่7แล้วก็วกกลับมาทำคอทอนะคะเพื่อที่จะให้เป็นวงกลมตรงนี้นะคะแล้วก็เราก็จะคอทอยาวมาเรื่อยๆเลยนะคะทุกโซ่จนครบ115โซ่ถึง115โซ่ตรงนี้นะคะจะเหลืออยู่2หลักนะคะแล้วก็คอทอต่อไปอีก2หลักค่ะแล้วก็โซ่1นะคะขึ้นไว้นะคะ
แล้วก็พอ1คอนะคะในหลักถัดไปนะคะ1ครั้งค่ะแล้วก็โซ่1ขั้นไว้นะคะจากนี้ไปนะคะเราจะทำการถักโบนะคะด้านตรงนี้ก่อนนะคะด้านบนตรงนี้นะคะให้สุดปลายโซ่เลยนะคะพอมาถึงตรงนี้ตรงโซ่7นะคะเราก็จะทำพอ1คอ16ครั้งนะคะวนกลับมาทำโบด้านล่างอีกนะคะพอโซ่1แล้วนะคะก็จะเว้นนับไป5หลักนะคะ1 2 3 4 5จิ้มที่หลักที่5ค่ะพอ1คอ4ครั้งในหลักเดียวกันนะคะโซ่1ขั้นไว้นะคะค่ะเราจะทำโบจนวกกลับมาจนถึงตรงนี้นะคะเราถักมาถึงช่วงลายที่5แล้วนะคะโบของช่วงลายที่5มาถึงตรงนี้แล้วนะคะก็เชื่อมต่อนะคะระหว่างช่วงลายที่4กับ5นะคะโซ่4คอทอสลับกันไปเรื่อยๆนะคะจนมาถึงตรงมุมปลายนะคะเราก็เชื่อมต่อปุ่มแรกนะคะแล้วก็ถักปุ่มต่อไปนะคะจะได้1 2 3 4 5 6 7ปุ่มนะคะ7ปุ่มแล้วเราก็โซ่8นะคะมาทุกโบเลยนะคะจนสุดตรงนี้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะมาเริ่มช่วงลายที่6กันนะคะเริ่มต้นด้วยโซ่3ค่ะโซ่3นะคะพลิกงานนะคะพอ1คอ1ครั้งค่ะแล้วก็โซ่2นะคะโซ่2แล้วก็มาคอทอที่ตรงนี้นะคะที่โซ่แรกห่วงโซ่แรกของช่วงลายที่5นะคะแล้วก็มาโซ่2นะคะแล้วก็คอทออีกครั้งหนึ่งค่ะที่ห่วงโซ่ที่2นะคะของช่วงลายที่5ค่ะแล้วก็โซ่1นะคะขึ้นโซ่1นะคะแล้วก็พลิกงานค่ะคอทอ1ครั้งนะคะแล้วเราก็ต่อด้วยโซ่3นะคะพลิกงานค่ะพันหัวเข็มอีก1ครั้งนะคะที่หลักถัดไปนะคะโซ่1ค่ะพลิกงานค่ะแล้วก็คอทอค่ะแล้วก็โซ่3ขึ้นไปนะคะพลิกงานค่ะพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะที่หลักถัดไปค่ะทีนี้เราก็จะได้แล้วนะคะพอ1คอ3แถวนะคะคืออันนี้พอ1คอ1 2 3นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะมาถักโซ่ยาวนะคะเพื่อเป็นแกนของช่วงลายที่6นะคะช่วงลายที่6นะคะอันนี้เราได้1 2 3 4 5แล้วเรากำลังถักช่วงลายที่6ของแขนนะคะจะถักโซ่ยาวไป105โซ่ค่ะแล้วก็บวกด้วยอีก7โซ่ค่ะแล้วก็คอทอนะคะทำห่วงปลายของช่วงลายนะคะเมื่อเราได้
โซ่105โซ่แล้วนะคะแล้วก็โซ่7นะคะเพิ่มไปโซ่7นะคะแล้วก็คอทอมาจนสุดเลยนะคะสุดตรงนี้นะคะคอทอมา102โซ่นะคะแล้วก็จะเหลืออยู่ตรงนี้ที่เหลืออยู่ตรงนี้นะคะเหลืออยู่3โซ่นะคะเพราะเราถักโซ่105ใช่ไหมคะคอทอมาแค่102ก็จะเหลืออยู่3โซ่บวกกับอีก2หลักที่เหลือตรงนี้นะคะเป็น5หลักนะคะเราจะเว้นไว้นะคะเพราะว่ามันเป็นการลดความยาวนะคะจากนั้นนะคะเราก็ถักต่อค่ะโซ่3นะคะขึ้นต้นโซ่3ค่ะแล้วก็พลิกงานนะคะมาพอ1คอหลักถัดไปนะคะค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะโซ่1นะคะเราจะเริ่มต้นทำโบกันนะคะของช่วงลายที่6นะคะเราจะทำโบที่ด้านบนตรงนี้ก่อนด้านบนตรงนี้นะคะด้านบนตรงนี้ก่อนนะคะในแถบด้านบนตรงนี้นะคะเราจะได้โบนะคะ19ชุดนะคะแล้วก็จนถึงห่วงโซ่7โซ่ตรงนี้นะคะเราจะพอ1คอ16ครั้งนะคะแล้วก็มาทำโบด้านล่างนะคะทำโบด้านล่างของแกนนะคะยาวมาจนถึงตรงนี้นะคะจะได้โบทั้งหมด20ชุดนะคะด้านบนนะคะ19ชุดนะคะด้านล่าง20ชุดนะคะพอเราถักโบของช่วงลายที่6เรียบร้อยแล้วนะคะโบด้านบนเนี่ยนะคะจะ19ชุดนะคะถักวนมารอบห่วงโซ่ตัวนี้นะคะพอ1คอ16ครั้งแล้วก็โบด้านล่างลงมานะคะจนถึงสุดตรงนี้จะ20ชุดนะคะเสร็จแล้วเราก็เชื่อมนะคะเชื่อมโซ่ระหว่างช่วงลายที่6กับช่วงลายที่5ให้มันติดกันนะคะโดยการโซ่4นะคะคอทอที่โซ่1ของช่วงลายที่5นะคะแล้วก็โซ่4นะคะคอทอระหว่างมุมของลายที่6นะคะสลับกันไปอย่างเงี้ยนะคะเลื่อยจนจบสุดแถวเลยนะคะมาถึงปุ่มนะคะถึงปุ่มเราก็มาทำการเชื่อมปุ่มที่1นะคะกับช่วงลายที่5นะคะติดกันนะคะเสร็จแล้วเราก็มาทำปุ่มที่2 3 4 5 6ของช่วงลายที่6ต่อเลยนะคะทีนี้ปุ่มที่7นะคะปุ่มที่7ของช่วงลายที่6เราจะต้องมาทำการเชื่อมปุ่มที่7ของช่วงลายที่1ให้ติดกันนะคะเพราะเราจะเอาขนาดแขนแค่6ช่วงลายนะคะถักต่อเลยค่ะโซ่คอทอนะคะ2ครั้งแล้วก็โซ่1นะคะเพื่อที่เรากำลังจะทำปุ่มที่7ของช่วงลายที่6นะคะอันนี้คือช่วงลายที่6นะคะแต่ว่าเราจะต้องไปเชื่อมต่อที่ปุ่มที่7ของช่วงลายที่1เหมือนกันนะคะคือปุ่มนี้นะคะเข็มจิ้มลงไปที่ปุ่มเลยค่ะปุ่มที่7ของช่วงลายที่1คอทอ1ครั้งนะคะแล้วก็โซ่1ค่ะแล้วก็มาที่ฐานของช่วงลายที่6นะคะที่ปุ่มที่7ที่เราทำไว้นะคะลอดผ่านไป2เอาเข็มลอดไป2ห่วงนะคะแล้วก็ดึงไหมกลับมานะคะแล้วก็
ลอดทีละ2ห่วงนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็คอทออีก2ครั้งแล้วก็คอทอ1ที่ช่องว่างนะคะค่ะทีนี้เราก็ทำการเชื่อมปุ่มระหว่างช่วงลายที่6กับช่วงลายที่1เสร็จแล้วนะคะทีนี้เราก็จะต้องมาเชื่อมโซ่นะคะของช่วงลายที่6นี้นะคะช่วงลายที่6กับช่วงลายที่1เข้าด้วยกันนะคะเพื่อที่จะเป็นตะเข็บแขนนะคะถักโซ่4ค่ะ3 4นะคะแล้วก็กลับมาหาที่ช่วงลายที่1นะคะที่ห่วงโซ่ที่1นะคะคอทอค่ะแล้วก็โซ่4ค่ะกลับไปที่ช่วงลายที่6นะคะที่ช่องว่างระหว่างโบของช่วงลายที่6นะคะถัดมานี่นะคะคอทอค่ะแล้วก็โซ่4ค่ะค่ะกลับมาที่ช่วงลายที่1นะคะช่วงโซ่ที่2นะคะคอทอค่ะแล้วก็โซ่4ค่ะกลับไปที่ช่วงลายที่1นะคะที่ช่องว่างถัดไปนะคะคอทอแล้วก็โซ่4ค่ะกลับมาที่ช่วงลายที่1นะคะที่ห่วงโซ่ถัดไปค่ะแล้วก็โซ่4เราจะถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะจนสุดแถวจะได้แบบนี้ค่ะจะได้งานแบบนี้นะคะช่วงลายที่6กับ1เชื่อมกันแบบนี้นะคะโซ่4สลับกันไปแบบนี้จนสุดแถวเลยค่ะสุดแถวตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะเราเชื่อมโซ่นะคะมาจนหลักสุดท้ายแล้วนะคะแล้วก็จะเหลือ2หลักนะคะก็คอทอ2หลักนะคะจากนั้นมันจะเหลือช่องอยู่นิดนึงระหว่างช่วงลายที่6กับช่วงลายที่1ตรงนี้นะคะเราก็จะถักต่ออีกนิดนึงนะคะขึ้นโซ่3ค่ะโซ่3พลิกงานนะคะพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะที่หลักถัดไปค่ะแล้วก็โซ่1ค่ะกลับมานะคะคอทอค่ะ1ครั้งค่ะโซ่3ค่ะพันหัวเข็ม1ครั้งที่หลักถัดไปค่ะค่ะตรงนี้เราก็จะจบงานแล้วนะคะก็ต้องเย็บให้ช่วงลายที่6ติดกับตรงมุมของช่วงลายที่1ตรงนี้นะคะ2หลักนะคะ100เข็มนะคะแล้วก็เย็บเลยค่ะ
ได้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการเชื่อมแขนกับตัวเสื้อกันนะคะ เราจะทำการเชื่อมแขนกันนะคะด้านนี้ก่อนเนาะค่ะ จุดที่จะเชื่อมนะคะคือรอยต่อตรงนี้หลักที่1นะคะเป็นหลักที่1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11แล้วก็12นะคะแล้วก็ในส่วนของแขนนะคะอันนี้ก็จะเป็นจุดที่1นะคะที่จะเชื่อมนะคะจุดที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะคะเราต่อไหมตรงมุมล่างสุดตรงนี้เลยนะคะของรักแร้นะผูกนะคะผูกไหมเลยนะคะแล้วก็ควักไหมขึ้นมานะคะโซ่4แล้วก็จุดแรกนะคะเชื่อมกับแขนนะคะตรงมุมด้านล่างตรงนี้นะคะจิ้มไปที่มุมด้านล่างแล้วก็คอทอนะคะ1ครั้งแล้วก็โซ่4ค่ะค่ะมาที่จุดที่2ของตัวเสื้อก็คือห่วงที่2นี่เองนะคะคอทอค่ะโซ่4ค่ะกลับไปที่แขนนะคะจุดที่2ของแขนคือตรงมุมนี้นะคะคอทอค่ะโซ่4ค่ะกลับมาที่ตัวเสื้อนะคะห่วงถัดไปเลยนะคะคอทอโซ่4มาที่มุมที่3แล้วนะคะมุมที่3จะเป็นมุมตรงนี้ของตัวแขนนะคะคอทอค่ะโซ่4กลับมาที่ตัวเสื้อนะคะห่วงถัดไปค่ะโซ่4ค่ะมุมถัดมาของแขนนะคะคือมุมตรงนี้นะคะมุมตรงนี้มุมที่4แล้วเนาะคอทอโซ่4ค่ะกลับมาที่ตัวเสื้อค่ะห่วงถัดไปนะคะโซ่4ค่ะทีนี้ก็ไปที่แขนนะคะจุดที่5ของแขนคือตรงนี้นะคะคอทอค่ะโซ่4กลับมาที่ตัวเสื้อค่ะห่วงถัดไปค่ะ
โซ่สี่กลับไปที่แขนนะคะจุดที่6ค่ะกลับไปที่แขนนะคะข้อทอค่ะแล้วก็โซ่สี่ค่ะกลับมาที่ตัวเสื้อนะคะโซ่สี่จุดที่7ที่แขนนะคะจะเป็นตรงนี้นะคะโซ่สี่ค่ะกลับมาที่ตัวเสื้อค่ะโซ่สี่ค่ะกลับไปที่แขนจุดที่8นะคะจุดที่8จะเป็นตรงมุมนี้นะคะโซ่สี่กลับมาที่ตัวเสื้อโซ่สี่ค่ะจุดที่9นะคะที่แขนจะเป็นมุมนี้นะคะโซ่สี่มาที่แขนมาที่ตัวเสื้อนะคะจะกลับไปที่แขนนะคะจุดที่10กลับไปที่แขนนะคะจุดที่10นะคะกลับมาที่แขนค่ะโซ่สี่จุดที่11นะคะคือจุดตรงนี้นะคะโซ่สี่กลับมาที่เสื้อนะคะจุดสุดท้ายของเสื้อนะคะจะเป็นจุดตรงนี้นะคะโซ่สี่ค่ะจุดที่12ของแขนนะคะจะอยู่ตรงนี้ค่ะตรงจุดคอทอนะคะโซ่สี่ด้านนี้เราก็จะได้แล้วนะคะเชื่อมต่อแขนได้แถบหนึ่งแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาอีกด้านหนึ่งอีกข้างหนึ่งนะคะอีกด้านหนึ่งก็จะทางตัวเสื้อก็จะเหลืออยู่10ห่วงนะคะคือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ10ห่วงนี้ตรงฝั่งตรงแขนนะคะที่เราจะเชื่อมนะคะจุดที่1ก็คือตรงนี้1 2 3 4 5 6นะคะ7 8 9แล้วก็10นะคะมาเชื่อมต่อกันเลยค่ะ
โซ่4ล้อไว้แล้วนะคะไปที่ตัวเสื้อเลยค่ะมาที่ตัวเสื้อห่วงแรกนะคะคอทอโซ่4ค่ะ2 3 4ไปที่แขนนะคะจุดนี้นะคะจุดที่1โซ่4ค่ะห่วงถัดไปนะคะโซ่4มาที่แขนนะคะจุดที่2นะคะจุดที่2จะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็โซ่4ค่ะมาที่ตัวเสื้อนะคะห่วงของเสื้อถัดมานี้นะคะโซ่4ค่ะไปที่แขนนะคะจุดที่3จะเป็นมุมนะคะตรงนี้นะคะโซ่4ค่ะมาที่เสื้อนะคะโซ่4ค่ะไปที่แขนนะคะมุมที่เท่าไหร่นะ4นะคะตรงนี้นะคะมาที่เสื้อค่ะไปที่แขนนะคะมุมที่5นะคะอยู่ตรงนี้นะคะมุมที่5โซ่4ค่ะกลับมาที่แขนกลับมาที่เสื้อนะคะตัวเสื้อโซ่4ค่ะไปมุมที่6ของแขนนะคะอยู่ตรงนี้นะคะโซ่4ค่ะกลับมาที่เสื้อนะคะห่วงถัดไปค่ะโซ่4มาที่แขนนะคะมุมที่เท่าไหร่ละ6ใช่ไหม6ต่อไปเป็นมุมที่7นะคะก็คือตรงนี้นะคะโซ่4ค่ะกลับมาที่เสื้อค่ะโซ่4กลับไปที่แขนนะคะมุมที่8คือตรงนี้นะคะจุดตรงนี้นะคะโซ่4กลับไปที่เสื้อค่ะ
มุมที่ 9 ของแขนนะคะคือมุมนี้เลยนะคะโซ่4ห่วงสุดท้ายแล้วนะคะของเสื้อไปมุมที่ 10 ของแขนนะคะมุมนี้เลยนะคะโซ่4ค่ะกลับไปที่มุมเริ่มต้นนะคะตรงนี้ใต้รักแร้ตรงนี้นะคะข้อทอจบ4นะคะได้แล้วนะคะแขน1ข้างนะคะมุมของแขนนะคะแล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะแขนอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันนะคะถักแขนให้เสร็จก่อนนะคะแล้วก็มาเชื่อมแขนเหมือนกันนะคะค่ะเราถักแขนเสื้อนะคะเสร็จทั้ง2ข้างแล้วนะคะต่อแขนเรียบร้อยนะคะทั้ง2ด้านค่ะจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเย็บตะเข็บของไหล่กันนะคะแล้วก็ถักรอบคอเสื้อด้วยนะคะเราเริ่มถักไหล่นะคะที่ไหล่ซ้ายนะคะต่อไหมตรงมุมนะคะเอาเข็มจิ้มไปนะคะที่มุมโซ่แรกนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะแล้วก็ผูกนะคะผูกแล้วไปที่หลักเดิมนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมา1ครั้งนะคะทำห่วงค่ะแล้วก็จับที่ชิ้นหลังนะคะไปที่มุมแรกเลยเหมือนกันนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะทำคอทอนะคะค่ะแล้วโซ่3ค่ะโซ่3นี้เราจะกลับมาที่ชิ้นหน้านะคะจิ้มตรงแถวตรงหลักที่เป็นแถวของคอทอนะคะของงานชิ้นหน้านะคะควักไหมขึ้นมานะคะทำคอทอค่ะ1ครั้งนะคะแล้วก็ไปที่ด้านหลังจิ้มที่หลักของคอทอชิ้นหลังเหมือนกันนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็ลอดผ่านค่ะลอดผ่านนะคะแล้วก็โซ่3ค่ะไปที่หลักถัดไปของชิ้นหน้านะคะคือหลักที่เป็นคอทอนี่แหละค่ะแล้วเราก็เกี่ยวไหมขึ้นมาทำคอทอนะคะแล้วก็ไปที่ชิ้นหลังนะคะคอทอของหลักถัดไปของชิ้นหลังนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาลอดผ่านค่ะโซ่3ค่ะชิ้นหน้าค่ะตรงหลักที่เป็นคอทอนะคะแล้วก็ไปที่ชิ้นหลังค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมาลอดผ่านโซ่3ค่ะเราจะทำอย่างนี้ไปจนตลอดแนวของไหล่เลยนะคะจนจุดตรงนี้เลยนะคะ
แล้วก็ไปที่ชิ้นหลังนะคะ จิ้มเกี่ยวลอดผ่านโซ่3ค่ะมาที่ชิ้นหน้านะคะหลักถัดไปนะคะเกี่ยวไหมคอทอชิ้นหลังนะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านโซ่3ชิ้นหน้าคอทอค่ะชิ้นหลังเกี่ยวไหมลอดผ่านโซ่3นะคะคอทอชิ้นหน้าคอทอชิ้นหลังเกี่ยวไหมลอดผ่านโซ่3ชิ้นหน้าคอทอชิ้นหลังเกี่ยวไหมลอดผ่านโซ่3ชิ้นหน้าคอทอชิ้นหลังเกี่ยวไหมลอดผ่านเราจะได้ตรงนี้เป็นหลักสุดท้ายนะคะก็จะจบของไหล่แล้วนะคะตรงนี้เป็นหลักสุดท้ายจะนับได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะไหล่ของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วเราก็ซีเลยค่ะแล้วก็ตัดไหมนะคะทั้งไหล่ด้านขวาทำเหมือนกันเลยนะคะกับไหล่ซ้ายนะคะแต่ว่าเราจะมาเริ่มต้นหลักแรกที่ตรงนี้นะคะมุมนี้เป็นหลักแรกนะคะอันนี้เป็นหลักแรกนะคะเพราะว่าอันนี้คือสุดแล้วนี่คือหลักแรก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะต่อไหมนะคะที่หลักแรกของไหล่ขวาชิ้นหน้านะคะคือจุดนี้นะคะจุดนี้เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะแล้วก็ผูกนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทำห่วงนะคะแล้วก็ทีนี้เราจะไปที่ชิ้นหลังนะคะหลักแรกของชิ้นหลังก็คือนี้หลักนี้นะคะให้เกี่ยวไหมลอดผ่านนะคะแล้วก็โซ่3ค่ะมาที่หลักถัดไปนะคะคอทอถัดไปนะคะของชิ้นหน้านะคะให้ทำคอทอค่ะแล้วก็ไปที่ชิ้นหลังนะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านมานะคะโซ่3ชิ้นหน้านะคะคอทอค่ะชิ้นหลังค่ะ
เกี่ยวไหมลอดผ่านค่ะโซ่3ชิ้นหน้านะคะคอทอไปที่ชิ้นหลังนะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านค่ะโซ่3ชิ้นหน้านะคะคอทอชิ้นหลังเกี่ยวไหมลอดผ่านค่ะโซ่3คอทอชิ้นหลังเกี่ยวไหมลอดผ่านค่ะโซ่3คอทอชิ้นหลังเกี่ยวไหมลอดผ่านนะคะโซ่3มาที่ชิ้นหน้าค่ะคอทอค่ะชิ้นหลังเกี่ยวไหมลอดผ่านค่ะโซ่3ชิ้นหน้านะคะคอทอชิ้นหลังเกี่ยวไหมลอดผ่านโซ่3ชิ้นหน้าค่ะที่มุมนะคะจิ้มไปที่โซ่ที่มุมนะคะคอทอค่ะชิ้นหลังก็จิ้มไปที่โซ่ที่มุมเหมือนกันนะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านค่ะตรงนี้เราจะไม่ตัดไหมนะคะไหล่ของเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะตรงนี้ของเราจะไม่ตัดไหล่เดี๋ยวเราจะมาถักขอบคอเสื้อต่อเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มถักขอบคอเสื้อกันนะคะเริ่มต้นที่โซ่1ค่ะโซ่1ขึ้นไว้แล้วนะคะแล้วก็คอทอนะคะ3หลักค่ะที่ขอบคอเสื้อนะคะ3หลัก1 2 3โซ่3ค่ะเราจะทำปุ่มนะคะเข็มจิ้มไปที่หลักสุดท้ายที่เราเริ่มโซ่ไว้นะคะหลักคอทอเนี่ยค่ะลอด2ห่วงนะคะแล้วก็ควักไหมขึ้นมาลอดทีละ2ห่วงจะได้ปุ่มนะคะแล้วเราก็คอทอต่อไปอีก3ครั้ง2 3แล้วก็ขึ้นโซ่3ค่ะมาลอด2ห่วงที่หลักคอทอสุดท้ายนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาลอดทีละ2ห่วงค่ะคอทอ3นะคะ1 2 3โซ่3ค่ะเอาเข็มมาลอด2ห่วงที่หลักคอทอสุดท้ายนะคะเกี่ยวไหมลอดทีละ2ห่วงค่ะคอทออีก3นะคะโซ่3ทำปุ่มค่ะค่ะคอที่เราขึ้นต้นไว้นะคะในแถบแรกนะคะจะได้8ปุ่มนะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8แล้วเราก็คอทอเอาไว้3หลักนะคะจากนั้นเราก็โซ่3ทำปุ่มอีกครั้งค่ะตรงนี้เราก็จะถึงมุมแล้วนะคะมุมของคอนะคะตรงนี้เราจะใช้พอ1คอนะคะ2หลักค่ะ1แล้วนะคะ2แล้วก็โซ่3ค่ะทำปุ่มค่ะทีนี้เราจะมาลงที่คอทอแรกของคอด้านหน้านะคะคือหลักนี้นะคะทำอีก3คอทอค่ะได้1คอทอแล้วนะคะอีก2คอทอจะอยู่ในช่องของโซ่นะคะได้3คอทอแล้วนะคะทีนี้ทำปุ่มค่ะโซ่3แล้วก็คอทออีก3หลักค่ะคอทอที่1จะอยู่ตรงช่องของคอทอของขอบเสื้อนะคะคอทอที่2และ3จะอยู่ในช่องของโซ่3นะคะแล้วก็ทำปุ่มค่ะแล้วก็คอทอค่ะคอทอหลักที่1จะอยู่ในช่องของคอทอนะคะคอทอหลักที่2และ3อยู่ในช่องของโซ่ค่ะโซ่3แล้วก็ทำปุ่มค่ะมาคอทอค่ะคอทอที่1นะคะคอทอที่2และ3อยู่ในช่องโซ่นะคะโซ่3เพื่อขึ้นทำปุ่มค่ะตรงนี้เราจะได้เป็นแบบนี้นะคะทางมุมของคอเสื้อนะคะตลอดแนวของคอเสื้อด้านหน้าตรงนี้นะคะเราจะได้ปุ่มทั้งหมด11ปุ่มนะคะจนถึงมุมนะคะตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ค่ะด้านหน้าจะได้11ปุ่มแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาถึงมุมของอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะเราทำปุ่มอีก1ปุ่มนะคะแล้วก็พอ1คอค่ะที่หลักมุมเลยนะคะ2ครั้ง1ครั้งแล้วนะคะ2แล้วก็ทำปุ่มค่ะค่ะทีนี้เราจะมาอีกด้านหนึ่งนะคะจะทำเหมือนกันกับที่เราขึ้นต้นไว้เลยนะคะคอทอที่หลักที่3นะคะ1 2 3จะได้มุมแบบนี้นะคะแล้วก็นับคอทอไปอีก3ครั้งค่ะ2 3แล้วก็ทำปุ่มนะคะ1
1 2 3 4 5 6 7 8 9ได้9ปุ่มนะคะแล้วก็คอทอต่อมา3หลักนะคะระหว่างตรงนี้เราจะเจอปลายไหมนะคะให้เก็บได้เลยค่ะแล้วก็โซ่3นะคะแล้วก็มาถึงตรงมุมนะคะพันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ1 2โซ่3ทำปุ่มนะคะจิ้มที่คอทอแรกของด้านหลังแล้วนะคะแล้วก็คอทออีก2หลักนะคะที่ช่องโซ่ค่ะแล้วก็ทำโซ่3ทำปุ่มนะคะคอทอที่1นะคะคอทอที่2 3โซ่3ทำปุ่มค่ะก็คอทอนะคะโซ่3ทำปุ่มค่ะตรงคอด้านหลังตรงนี้นะคะจากมุมมานะคะเราก็จะได้11ปุ่มเหมือนกับด้านหน้าเลยนะคะที่ตรงนี้ค่ะด้านหลังนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ได้11ปุ่มแล้วนะคะแล้วก็คอทอ3หลักนะคะทีนี้เราจะทำปุ่มสุดท้ายก่อนขึ้นมุมนะคะมาพันหัวเข็ม2หลักตรงมุมนะคะ2แล้วก็ทำปุ่มค่ะค่ะแล้วก็มาคอทอเว้นไว้3หลักนะคะขึ้นตรงนี้จิ้มตรงนี้นะคะคอทอ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งแล้วก็ปุ่มสุดท้ายค่ะ1ปุ่มแล้วเราก็จบด้วย C เลยค่ะตัดไหมเลยนะคะเราก็จะได้ปุ่มอีกข้างหนึ่งนะคะเพิ่มมาจากขอบด้านหน้านะคะตอนที่เราขึ้นมาตอนแรกมันคือ8ปุ่มนะคะแล้วเรามาจบปุ่มที่9ตอนสุดท้ายค่ะหลังจากนั้นเราก็มาเก็บปลายไหมทั้งหมดทั้งตัวเสื้อเลยนะคะค่ะผลงานของเราก็ถักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจะมี3สีนะคะก็คือสีดำสีขาวสีโอวัลตินนะคะขนาดชิ้นงานโดยประมาณนะคะรอบอกวัดได้32นิ้วค่ะความยาวตัวเสื้อจากไหล่จนถึงขอบชายเสื้อนะคะ18นิ้วนะคะแล้วก็คอนะคะกว้าง
ประมาณ6นิ้วค่ะส่วนผลงานสำเร็จของปูนะคะที่ได้ลงไว้ในคลิปนะคะแล้วก็ในหน้าชุมชนนะคะหากว่าทุกท่านสนใจนะคะก็ติดต่อปูได้ทุกช่องทางเลยนะคะปูขอฝากช่องไว้ด้วยนะคะให้ทุกท่านนะคะช่วยกันกดติดตามค่ะกด Subscribe กดถูกใจกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์สร้างสรรค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้กับปูได้ทำคลิปในต่อไปนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามคลิปมาตั้งแต่ต้นจนจบค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ